คุณผู้ชมจำได้ไหมคะว่าเปิดต้นปีใหม่นี้มาดัชนีดาวโจนส์นั้นพุ่งสูงขึ้นค่ะแต่ก็มีระดับที่ยังไม่ใช่สูงที่สุดจนกระทั่งปลายเดือนที่ผ่านมาโดนัลด์ทรัมป์ถึงกับยินดีสุดๆหลังจากที่ดัชนีพุ่งไปถึง 26,000 จุดค่ะแต่ตอนนี้เรียกว่าดิ่งหนักในรอบ 6 ปีเลยก็ว่าได้คุณสวรักษ์เกิดอะไรขึ้นคะแบบนี้เป็นสัญญาณดีหรือไม่ดีกันแน่คะเอาก่อนสาเหตุหลักๆนะคะที่ทำให้ดัชนีดิ่งลงวันนี้เนี่ยมาจากตัวเลขการจ้างงานแล้วก็ค่าแรงในสหรัฐอเมริกาปรากฏว่าประกาศออกมาแล้วมันดีขึ้นกว่าที่คาดไว้นะคะก็เลยทำให้หลายฝ่ายมองว่าถ้าออกมาในรูปแบบนี้เนี่ยธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาหรือว่าเฟดอาจจะประกาศปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดกันไว้นะคะก็เลยทำให้นักลงทุนค่ะพากันแห่ถอนเงินออกจากตลาดหุ้นเพื่อไปลงทุนที่อื่นแทนนะคะสำหรับคุณผู้ชมบางท่านนะคะพอเห็นว่าดัชนีดาวโจนส์นั้นดิ่งหนักเป็นประวัติการณ์ขนาดนี้อาจจะคิดว่าหรือว่าเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานั้นกำลังมีปัญหาแต่จริงๆแล้วสถานการณ์นั้นตรงกันข้ามเลยค่ะเพราะว่าการปรับตัวลดลงของดัชนีดาวโจนส์ในครั้งนี้สะท้อนให้เห็นว่าเศรษฐกิจนั้นกำลังฟื้นตัวนะคะการซื้อขายในตลาดดัชนีดาวโจนส์ของเมื่อวานนี้นะคะดัชนีนั้นตกหนักที่สุดนะคะก็คือช่วงบ่ายนะคะลดลงไปอยู่ที่ 1,597 จุดค่ะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆฟื้นขึ้นมานะคะจนกระทั่งถึงช่วงปิดตลาดค่ะดัชนีนั้นลดลงไปอยู่ที่ 1,175 จุดหรือคิดเป็นร้อยละ 4.6 นี่ถือว่าร่วงหนักที่สุดใน 1 วันในรอบ 6 ปีครึ่งแม้ว่าตัวเลขนั้นดูเหมือนว่าสถานการณ์จะรุนแรงนะคะแต่ว่าเจมส์แม็กไบรด์ซึ่งเป็นนักวิเคราะห์ก็มองว่าดัชนีที่ร่วงลงมาในครั้งนี้จริงๆแล้วถือว่าไม่ได้รุนแรงมากนักค่ะ In fact, at one point today, the stock market fell over 1,600 points. That's the largest point drop in history. So it was a kind of a wake-up call today. But let's remember that 1,600 points today, when the market was just about 25,000, is a fairly small percentage drop. คุณผู้ชมคะตามปกติแล้วตลาดหุ้นเวลาที่ปรับตัวสูงขึ้นมากๆติดต่อกันเป็นเวลานานพอถึงจุดหนึ่งนะคะดัชนีนั้นจะปรับตัวลดลงหรือที่เรียกกันว่าเป็นการปรับฐานค่ะก็ถือว่าเป็นวัฏจักรของการลงทุนนะคะและอยากสำหรับเหตุการณ์ที่ตลาดหุ้นทั่วโลกนั้นเคยปรับตัวลดลงอย่างรุนแรงในเวลาเพียง1 วันนะคะถือเป็นครั้งที่ต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์นั่นคือเมื่อวันที่ 19 ตุลาคมปี 1987 ค่ะหรือที่คนทั่วไปรู้จักกันในชื่อว่า Black Monday ในวันนั้นนะคะดัชนีดาวโจนส์ลดลงไปถึง 508 จุดคิดเป็นร้อยละ 22.6 ค่ะและในปี 1929 นะคะในตอนนั้นเกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ 1 ค่ะและในวันที่ 28 ตุลาคมปีนั้นนะคะดัชนีดาวโจนส์นั้นลดลงไป 38.33 จุดหรือที่เป็นร้อยละ 12.8 นอกจากนี้ค่ะการเกิดเหตุร้ายอย่างเหตุโจมตีเมื่อวันที่ 11 กันยายน ปี 2544 ก็ส่งผลกระทบต่อตลาดหุ้นเช่นกันนะคะดัชนีดาวโจนส์นั้นลดลง 684 จุดหรือคิดเป็นร้อยละ 7.1 แน่นอนค่ะสำหรับนักลงทุนไม่ว่าดัชนีจะร่วงลงด้วยสาเหตุใดก็ย่อมทำให้ไม่สบายใจนะคะและวิตกว่าดัชนีนั้นจะดิ่งลงไปอีกแต่ว่านักวิเคราะห์มีคำแนะนำสำหรับการลงทุนในช่วงเวลาแบบนี้ค่ะ Well, my advice is to take a deep breath and don't make the mistake of doing something because it's usually going to be wrong. You know, I always ask people to remember or to look up on the internet, what was the Dow Jones Industrial Average the day you were born? And it's going to be a lot lower than it is now. The smart thing to do is what most people actually do, and that's invest monthly through their 401k in the market. And really, the market going down is a chance for you to buy more shares of what you own at a lower price. การปรับตัวลดลงของดัชนีดาวโจนส์นั้นส่งผลต่อตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะต่างก็ปรับตัวลงทั่วหน้ารวมถึงในประเทศไทยด้วยค่ะและสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้หลายฝ่ายนั้นเริ่มคิดนะคะว่าหรือว่าแผนกระตุ้นเศรษฐกิจของทรัมป์หรือที่เรียกว่าอเมริกาเฟิร์สนั้นอาจจะได้ผลจริงๆค่ะคุณพรบดีคุณวราวิทย์สำหรับการเคลื่อนไหวถัดไปที่ต้องจับตามองนะคะก็คือเมื่อไหร่ที่เฟดนั้นจะประกาศปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่สำคัญคือจะปรับขึ้นในสัดส่วนเท่าไหร่เพราะแน่นอนนะคะย่อมส่งผลกระเพื่อมต่อเศรษฐกิจทั้งของสหรัฐอเมริกาและก็ของทั้งโลกเลยค่ะค่ะขอบคุณคุณส